ทธิพลของพายุไซโคลนโรอานูที่ก่อตัวบริเวณอ่าวเบงกอลไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงแต่ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่เหนี่ยวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือมรสุมฤดูฝนพัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกโดยพายุไซโคลนโรอานูมีศูนย์กลางทางด้านตะวันออกของประเทศอินเดียหรือที่ลัติจูด 20.0 องศาเหนือลองจิจูด 88.0 องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่อนทางเหนือด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศบังกลาเทศและเมียนมาวันที่ 21-22 พฤษภาคมนี้ปริมาณฝนนะคะส่วนใหญ่ก็มีแนวโน้มที่ยังเพิ่มขึ้นนะคะก็ประมาณ 60% 70% ได้นะคะเพราะว่าตัวของอิทธิพลของตัวพายุเองนะคะที่มีผลกระทบเท่านั้นนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะของแนวทรอปนะคะคือเป็นลักษณะของลมที่มันกดลงมาทางด้านในระดับบนนะคะที่ทำให้มีโอกาสที่จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นในบริเวณของประเทศไทยทั้งหมดนะคะอิทธิพลของพายุไซโคลนโรอานูนี้ส่งผลให้ประเทศไทยมีปริมาณฝนเพิ่มขึ้น60-70%ในพื้นที่ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรตากเพชรบูรณ์เลยอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์อุบลราชธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีระยองจันทบุรีและตราดขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักในระยะนี้ไว้ด้วยคาดการณ์ว่าพายุไซโคลนโรอานูนี้จะขึ้นฝั่งที่ประเทศบังคลาเทศและอ่อนกำลังลงใน 1-2 วันนี้ถ้าในช่วงนี้นะคะก็เตือนทางด้านซีกตะวันตกก่อนก็คือทางด้านของแม่ฮ่องสอนนะคะทางด้านตากนะคะเชียงใหม่นะแล้วก็ทางด้านตอนบนคือเชียงรายนะคะแล้วก็กาญจนบุรีนะคะราชบุรีด้านซีกนี้แล้วก็ซีกด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็คือตั้งแต่ระนองลงไปนะคะระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่นะคะกรมอุตุนิยมวิทยายังฝากถึงประชาชนบริเวณชายฝั่งทะเลอันดามันให้ระมัดระวังคลื่นลมโดยตั้งแต่วันที่ 22-26 พฤษภาคมนี้บริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง 2-4 เมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งสำหรับประเทศไทยขณะนี้ยังไม่มีการประกาศเข้าสู่ฤดูฝนโดยจะต้องดูลมตะวันตกเฉียงใต้คงที่เกิน 4 วันที่คาดการณ์ว่าจะมีการประกาศในเวลาอันใกล้นี้